เปาตรงนู้นมีไซเลนเฮียใส่ชุดซานตาคลอสมาเต้นอยู่ตรงนู้นเต้นแข่งกันเลยตึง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 มาตกแล้วเพื่อนๆหิมะตกแล้วครับสวัสดีครับเพื่อนๆกันครับสวัสดีครับผมใส่ชุดคิดปัดเฮ้ยวันนี้เจ้าเปาเป็นซานตาคลอสเลยล่ะวันนี้เราอยู่กันที่นี่เลยชาเนเจอร์คาเฟ่รอก่อนดิ นี่สังเกตเพื่อนๆว่าวันนี้เจ้าเปาใส่เป็นชุดซานต้ามาแสดงว่าวันนี้เราจะต้องไปอยู่ในเทศกาลอะไรคิดปัดโอเคเราจะไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันสู่เทศกาลวันคริสต์มาสวันนี้บอกเพื่อนๆก่อนว่าวันนี้เราจะดูหิมะอะไรนะวันนี้เราจะมีหิมะตกด้วยเดี๋ยวเราก็จะไปในโซนของ The Village Farm แล้วก็ชาเนเจอร์คาเฟ่ด้วยนี่ดูสไตล์การตกแต่งซะก่อนจะต่อไปแล้วครับดูดิเพื่อนๆเขาตกแต่งด้วยโคมไฟเต็มไปหมดเลยระยิบระยับเลยนี้จะเป็นโซนของคิริมันตาครับเพื่อนๆกระสือมาแล้วเอาไปหมาจริงๆเว้ยดูตามเจ้าเปามาแล้วใช้กระสือที่ไหนเล่ามันดวงไฟเฉยๆเจ้าเปากระสือตามเรามาแล้วดูมันใส่ชุดซานตาคลอสวิ่งหนีกระสือไปตามไปแล้วเราไม่ชนเกือบไปเลยเมื่อกี้ไปครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ใกล้หิมะจะตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องเข้าไปในโซนนู้นก่อนครับเพื่อนๆก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องไปซื้อลิสแบนมาก่อนนะครับ120 บาทต่อคนส่วนเจ้าเปานี่ไม่ต้องเสียตังค์เข้าฟรีเปาอยู่ในเทศกาลเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเข้าไปแล้วมาดิเข้าทางนี้ดูอารมณ์เด็กครับหลังจากที่รู้ว่าจะได้ไปดูหิมะครับมาเต็มยศและมาเต็มชุดครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในโซนที่เป็นอุโมงค์ไฟก่อนนะครับเขาจะติดไฟแบบนี้เลยเพื่อนๆอุโมงค์ไฟครับไฟมันจะแบบเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆด้วยนะจะเป็นสีเขียวสีฟ้าสีแดงไล่กันไปเลยเนี่ยดูดิไฟสวยโอเคครับไปครับกระเป๋าจะไปดูหิมะกันก่อนครับจุ๊ดูดิสวยมากเลยเปาพอเจอซานตาคลอสตัวจริงไปดูดิเราเจอซานตาคลอสกับเพื่อนๆนี่ตอนนี้เจ้าเปาเข้าไปถ่ายรูปกับซานตาคลอสแล้วหันหน้าเจ้าเปาหันหน้าเย้น่ารักชู2 นิ้วด้วยเจ้าเปาโอเค1 2 3ขอบคุณครับพี่ซานตาคลอสด้วยขอบคุณครับนี่เพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นจัดงานเขานะครับก็จะมีหิมะปกคลุมเต็มไปหมดเลยแล้วอันนี้ก็จะเป็นทุ่งไฟครับเดี๋ยวมืดๆเดี๋ยวเราจะมองเห็นเฮ้ยเพื่อนๆไซเลนเฮดใส่ชุดซานตาคลอสอยู่ตรงนั้นเฮ้ยสงสัยมันจะมาร่วมเทศกาลกับเราด้วยดูดิมันเต้นใหญ่เลยเพื่อนๆน่ารักจังสงสัยจะมาดีใจกับเจ้าเปาครับที่ได้มาดูหิมะครับอันนี้ก็เป็นซานตาคลอสน้อยครับกำลังกับท่าถ่ายรูปอยู่ใช่เมื่อกี้เจ้าเปาไปถ่ายรูปกับซานตาคลอสมาครับเพื่อนๆตรงเนี้ยจะมีแบบว่าเขาติดไฟเต็มไปหมดเลยครับสวยมากส่วนเจ้าเปาครับเต้นเพลินอยู่ตรงนี้เลยเปาตรงนู้นมีไซเลนเฮียใส่ชุดซานตาคลอสมาเต้นอยู่ตรงนู้นเต้นแข่งกันเลยตึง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 เต้นกับซานตาคลอสกันเลยเชื่อโอ้โหเพลงมันมากครับเชื่อโอ้โหตอนนี้ครับซานตาคลอสออกสเต็ปครับเชื่อนี่เพื่อนๆเห็นไหมเขาจะมีควางเรนเดียร์ตรงนี้ด้วยกับดอกไม้ไปครับเดี๋ยวเจ้าเปาจะไปรอดูหิมะกันครับ
มือนหิมะตกครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปที่ต้นคริสต์มาสก่อนนะนี่เพื่อนๆเจ้าเปาอยู่ตรงต้นคริสต์มาสแล้วกวางเลนเดียร์ก็มีหิมะเกาะเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆสังเกตว่าจะมีแบบหิมะออกมามีควันออกมาเย็นนี่เอามาให้จับดูดิเหมือนเป็นหิมะเลยเพื่อนๆเเจ้าเป่าก็เล่นหิมะอยู่ครับนี่อันนี้ก็จะเป็นคลองนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะแต่เย็นตรงนี้ไอเย็นครับโอ้ยเย็นไหมเพื่อนๆเจ้าเป่าอยู่กับสโนว์แมนแล้วว้าวนี่เจ้าเป่าเข้าสู่เมืองหิมะแล้วครับเลยโอ้ยต้นคริสต์มาสเต็มไปหมดเลยโอ้ยควันออกมาแล้วโอ้ยควันเย็นด้วยเพื่อนๆเราก็รอหิมะตกอยู่นะครับว่าหิมะจะเริ่มตกเมื่อไหร่นะครับเจ้าเปาก็นั่งรอแบบใจจดใจจ่อวันนี้ครับเจ้าเปาเข้าไปแล้วถ่ายรูปคู่กับพี่หมีดูที่บรรยากาศหิมะสวยจังนี่เยอะแยะเลยหิมะตกแล้วโอ้เพื่อนๆหิมะตกแล้วครับหิมะตกแล้วเย้โอ้โหดูดิกล้องคุณพ่อนี่หิมะตกมาแล้วเพื่อนๆเห็นไหมหิมะตกแล้วครับหิมะตกมาแล้วดูดิหิมะตกมาแล้วเพื่อนๆตอนนี้ก็ซานตาคลอสก็เล่นหิมะอยู่ครับ